วัสดีครับพบกันอยู่แล้วนะครับกับเราช่อง Design Family ช่วง DIY by Dad นะครับวันนี้เราก็มานำเสนอในเรื่องของตอนนี้กำลังนิยมใช้กันมากก็คือรถไฟฟ้านะครับแต่คันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าก็ตอนนี้มันคือเกิดปัญหาที่ว่าแบตเตอรี่มันเสียก็คือแบตเตอรี่ก็คืออยู่ตรงนี้ตอนนี้มันมีฝาอยู่ข้างหน้าเอาออกไปแล้วเอาฝาออกไปแล้วก็อันนี้มันก็จะเห็นแบตเตอรี่ข้างในก็คือตรงนี้ตัวนี้มันจะมีกล่องมันจะอยู่ใต้นี้กล่องมันจะอยู่ใต้เบาะนี้กล่องปรับกล่องความเร็วรอบมันอยู่ตรงนี้ก็คือกล่องควบคุมคอนโทรลเลอร์ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าแบตเตอรี่นี้มันเหมาะกับของเราไหมหรืออะไรไหมเนี่ยเราก็จะต้องแกะออกมาดูก่อนขั้นตอนแรกเนี่ยพอเราแกะฝาออกมาแล้วแต่ตอนนี้คือไม่มีเลยนะชาร์จเท่าไหร่ก็ไม่มีมันก็เป็นเสียงแกะไม่มีหน้าไมค์นี้อะไรขึ้นเลยนะก็คือแบบสั่งซื้อมาแล้วแต่เดี๋ยวให้ดูว่าดูยังไงวิธีเช็คยังไงนะโอเคเดี๋ยวเราถอดออกก่อนนะแล้วเราก็เอาไอ้ก้อนนี้ออกมาเป็นอันนี้ตัวนี้เป็นจักรยานไฟฟ้านะก็คือ48โวลต์ก็เท่ากับว่ามีแบตเตอรี่4ลูกละ12โวลต์รวมกันเป็น48โวลต์แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมาแกะก่อนแกะเอาให้เห็นข้างในก่อนแล้วเราถึงจะเช็คได้ว่าเราควรที่จะไปซื้อเบอร์ไหนรุ่นไหนอะไรยังไงนะอันนี้ที่สั่งซื้อมานะสั่งซื้อในเว็บออนไลน์นะก็สั่งซื้อเป็นเซตแพ็ค4ก้อนเลยนะอย่าไปซื้อก้อนเดียวนะก้อนเดียวเราสั่ง4ก้อนอาจจะถูกกว่าแต่ทีนี้ว่าของที่ได้มามันไม่ได้เป็นเซตเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าของใหม่ของเก่าอะไรอย่างนี้เนาะเราก็ซื้อให้มันทีเดียวไปเลยอันนี้สั่งมาของหลานเนี่ยสั่งมาเป็นแพ็คเดียวเลยนะก็เกือบ 1,900 นิดๆรวมค่าจัดส่งแล้ว 1,900 ไปก็แบตเตอรี่ที่เขาเคลมไว้1-3 ปีแรกสบายหลังจากนั้นก็จะเสื่อมไปตามอายุประมาณ5ปีหลังจาก5ปีไปแล้วก็จะเริ่มไม่ค่อยดีแล้วซึ่งพวกนี้มันเป็นแบตแห้งเนี่ยข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องแกะออกก่อนนะเดี๋ยวเราก็แกะเพื่อจะได้ดูเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก็แกะออกก่อนก้อนนี้ไม่เบาเลยมาละได้ละทีนี้มันจะบอกเลยว่า 6DZF12 ก็คือรุ่นนี้มัน12โวลต์นะแต่เนี้ยมันมากับรถมันเป็นภาษาจีนเดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่งจะบอกรุ่นบอกโวลต์บอกแอมป์ด้วยอันนี้มันไม่ได้บอกอะไรเลยมันบอกแค่รุ่นรหัสมันว่าไอ้แบตเตอรี่ทรงแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยถ้าเกิดเราไปซื้อ 6DZF แต่มันไม่ใช่12เป็น18เป็นอะไรเงี้ยก็คือแบบไม่ใช่แล้วนะใช้กันไม่ได้แล้วนะมันจะมีปัญหาเพราะว่าลูกมันก็จะใหญ่กว่ามันก็จะใส่เข้าลงเบ้าไม่ได้เดี๋ยวเอาดูที่ซื้อมาให้ดูอันนี้คืออันที่สั่งซื้อมานะ4ลูกยี่ห้อเนี่ยเทลมาเลยเนี่ยนะก็มันก็จะเป็นเขียน 6DZF12 เหมือนกันแต่มันจะเขียนว่า12โวลต์12แอมป์นะประมาณนี้อันนี้มันจะบอกเรื่องแอมป์แม็กก็คือ 3.6 ปล่อยประจุไฟเก็บได้ 13.6 ถึง 13.8 พีคสุดก็คือ14โวลต์นะก็คืออันนี้ก็คือแบบเดียวกันเนี่ยนะแบบเดียวกันกับอันนี้เลยให้ดูแต่ว่าแล้วแต่ค่ายใครทำไงอันนี้ว่าหัวเป็นสีฟ้าอันนี้เป็นดำแดงเนาะอันนี้ก็คือไซส์เดียวกันเลยเอามาใส่ทีนี้เวลาใส่เวลาแกะเรากลัวจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้หน่อยเพราะว่ามันต้องแบบบวกลบสลับกันอย่างเนี้ยอันนี้เป็นบวกเป็นลบอันนี้เดี๋ยวคู่นี้ก็เอามาต่อกันเอาบวกกับลบมาต่อนี้ก็เลยทำคลิปเพื่อเพื่อนๆสักนิดนึงว่าเผื่อใครแบบสนใจที่จะเปลี่ยนเองแล้วแบบไม่รู้จะซื้อยังไงจะต้องทำยังไงก็นี่แหละงั้นก็ดูจากคลิปนี้เอาก็ได้ว่าสั่งซื้อต้องเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงอันนี้ก็คือลูกใหม่ทั้งหมด4ลูกที่เพิ่งสั่งมานะอันใหม่ทั้งหมด4ลูกใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวประกอบอีก3จุดนิดไม่ได้จุดหนึ่งก็ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองวัดดูหน่อยว่ามันถูกไหมเนาะเดี๋ยวมันเผื่อผิดพลาดแดงเป็นบวกดำเป็นลบขึ้นเท่าไหร่52โวลต์เลยเยอะเกินดูนะมันต้อง48นะแต่อันนี้มัน52โวลต์เห็นไหมนี่
นี่เห็นไหม52 โวลต์นะขึ้นแดงเลยนะช็อตนะถ้าไปจับเราไล่ทีละอัน 13.07 13.06 13.05 13.03 นะก็พอๆกันเช็คอีกทีนะ 52.24 นะเดี๋ยวเราปิดฝาเช็คข้างนอกขานอกว่ามีอะไรช็อตเสียหายไหมขานอกถูกต้องนะบวกลบขาเดิมเดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าไปก่อนแล้วลองใส่เข้าไปในรถเหมือนเดิมดูซิว่าจะเรียบร้อยไหมนี่นะใส่เข้าไปในรถแล้วนะเสียบสวิตช์ปิดมีเสียงแล้วมาดูที่หน้าจอข้างบนว่ามันจะมีปัญหาไหมติดหรือเปล่าเรียบร้อยปิดกันเร่งได้โอเคนี่คือมาแล้วนะปกติมันจะไม่ขึ้นหน้านี้นะมันจะเป็นจอดำๆแล้วดังเก๊กๆตอนนี้ขึ้นแล้วนะปิดใหม่เปิดใหม่นะมาแล้วเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟสูงไฟเลี้ยวรอบล้อหมุนนะโอเคเดี๋ยวเราทำความสะอาดรถแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นไงตอนสุดท้ายเนาะโอเคต่อไปก็เดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมเบาะนะเพราะว่าไหนๆก็ทำแล้วก็เอาทีเดียวให้เสร็จจบนะเบาะตอนนี้มันมีเรื่องน็อตตรงนี้หายไปน็อตตรงนี้หายไปนะแล้วก็ตรงนี้ขาดเนี่ยตรงนี้มันตัวหุ้มเนี่ยมันเปื่อยหมดแล้วมันยุ่ยหมดแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเย็บมันเข้าไปก็เดี๋ยวเราเย็บเพิ่มนะให้มันแข็งแรงกว่านี้เลยแล้วเหมือนได้เบาะใหม่มันไม่ทะลุนะโอเคโชคดีก็ได้น็อตมาใส่นะนี่น็อตตรงนี้รถไฟฟ้านะข้อดีมันก็คือประหยัดนะแต่ถ้าเกิดชาร์จไฟบ้านถ้ามีโซลาร์เซลล์ก็จะดีกว่าเยอะเลยเดี๋ยวตอนนี้ก็คือให้รู้ไว้ว่าเป็นประมาณนี้อย่างนี้เราก็เดี๋ยวเรามาประกอบใส่คืนเขาเหมือนเดิมตอนนี้ก็ทำเบาะซ่อมเบาะให้เสร็จแล้วนะเพราะว่าตอนแรกเบาะมันไม่ดีมันขาดมันนั่งแล้วมันย้วยไปย้วยมาอันนี้ก็ได้ละนี่เราก็มาใส่คืนโอเคตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดแล้วน้องแล้วก็ทำความสะอาดรถเคลือบน้ำยานะน้ำยา KP นะพวกพลาสติกดำมันจะดำหมดสนใจก็ทักเข้ามาได้บอกเบอร์ได้หมดนะคือขู่พลาสติกสีดำให้กันมาดำมันก็ซ่อมเสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้อันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ทำความสะอาดเช็คระบบนะก็มีเบาะขาดก็ทำเบาะเพิ่มให้นะก็มีประมาณนี้ก็เพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปดูนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพราะคลิปนี้นะบางคนก็อยากจะเปลี่ยนแบตเองก็ไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนซื้อแล้วกลัวผิดนะก็ลองเข้าไปดูเดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะว่ามันอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วลองเข้าไปติดตามดูก็แล้วกันนะว่าเกิดสั่งซื้ออะไรเงี้ยนะถ้าเป็นรุ่นนี้รุ่นเดียวกันนะโอเคไปแล้วคลิปนี้ไปก่อนนะครับไปแล้วคลิปนี้จะมีประโยชน์นะแชร์กันเยอะๆนะครับ